พี่แอบหนีพี่ไปเที่ยวเหรออย่าเล่นกันนั่นรู้หรือเปล่าพี่4 3 2 1 0ก็ไปวิโอใกล้จะถึงแล้วปังทำไมไม่ไปซ้ายทำไมไม่ไปขวาไม่ไปซ้ายเอาชนแล้วเห็นไหมพี่ไม่ได้ไปด้วยนี่ชนเลยนะเอาไปเอาไปโยกไปมาโยกไปมาโยกเอาโยกไปมาดูหน่อยสิผลงานเป็นยังไงเนี่ยพี่ฮะเป็นยังไงก็ชนอีกแล้วนะชนอีกแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยพี่บอกว่าพี่เล่นไม่เป็นครับก็เลยต้องโยกเยกไปโยกเยกมาผลงานพี่ออกมาเป็นยังไงบ้างก็ดีนะครับแต่ว่าแค่ไม่รู้สิก็แค่เป็นเต่าชนิดหนึ่งที่มันเป็นไส้เดือนนะครับชนเร็วเมื่อกี้อ้าวชนอีกแล้วนะพี่เอาโยกเยกน้ำท่วมมีกระต่ายลอยคอขี่ม้าหางเลยอ้าวได้136อ้าวบ๊ายบายหน่อยสิครับปุ้ม